ผู้ชมไปดูสถานการณ์ที่สงขลากันด้วยเพราะว่าสงขลาเนี่ยคุณผู้ชมส่งมาเยอะมากตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่หยุดตกหนักมากในหลายอำเภอมีการอพยพกันแล้วนะคะเราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกันกับคุณวัชรีดวงใสผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาทางโทรศัพท์นะคะอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญเลยครับตอนนี้ที่จังหวัดสงขลานะคะมีฝนตกลงมาตลอดทั้งคืนเลยค่ะจนถึงตอนนี้นะคะก็ยังตกลงมาอย่างหนักนะคะแล้วก็มีลมกระโชกแรงค่ะตลอดทั้งคืนเลยค่ะแล้วก็จนถึงตอนนี้นะคะส่วนทะเลนะคะก็มีคลื่นสูงมากกว่าเมื่อคืนค่ะตอนนี้เนี่ยจากการถามชาวบ้านคลื่นสูงประมาณ4 เมตรค่ะก็ถือว่าสูงเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คลื่นสูงประมาณ5 เมตรเนี่ยนะคะก็จะซัดเข้าบ้านเรือนของประชาชนทำให้บริเวณตรงที่ดิฉันยืนอยู่บริเวณหมู่3เนี่ยนะคะก็จะท่วมไปด้วยค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยชาวบ้านเมื่อกี้ก็ออกมาเฝ้าระวังกันนะคะมาสังเกตการณ์ว่าคลื่นเนี่ยจะสูงมากน้อยแค่ไหนตอนนี้ก็ถือว่ายังน่ากลัวค่ะเพราะว่าคลื่นสูงประมาณ4 เมตรแล้วเมื่อคืนนี้ประมาณ 2-3 เมตรแค่นั้นเองค่ะชาวบ้านบางส่วนก็ได้อพยพไปแล้วนะคะบางส่วนก็ยังรอดูสถานการณ์ค่ะเพราะว่าช่วงนี้ของจังหวัดสงขลาค่ะก็ปกติแล้วน้ำจะท่วมทุกปีแต่ว่าปีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหนักสุดเพราะว่ามีลมกระโชกแรงค่ะทางสงขลาเองมีมาตรการในการป้องกันหรือว่าเตรียมรับมือหรือว่ามีศูนย์บัญชาการอะไรอย่างไรบ้างไหมคะที่ระโนดอะค่ะน่าจะได้รับผลกระทบหนักสุดเพราะว่ามีพื้นที่ติดกับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเบื้องต้นที่จะอำเภอระโนดเนี่ยมีศูนย์อพยพประมาณ44 ศูนย์ค่ะแล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยก็ตอนนี้ก็คือปิดการเรียนการสอนก่อนแล้วก็รอดูสถานการณ์แล้วก็วันจันทร์จะแจ้งอีกครั้งหนึ่งค่ะครับคุณวัชรีครับในการเข้าไปทำข่าวในพื้นที่ของคุณวัชรีเองของทีมข่าวเองนี่ประสบปัญหาเรื่องของการเดินทางบ้างหรือยังเพราะว่าแน่นอนก็มีเรื่องของลมเรื่องของฝนตกนี่เราอยู่กันยังไงอะฮะคุณวัชรีครับก็คือมีปัญหาเรื่องการเดินทางค่อนข้างที่จะมากกว่าค่ะเพราะว่าฝนตกหนักเนี่ยยังสามารถใส่เสื้อกันฝนได้แต่ว่าถ้าลมกระโชกแรงเนี่ยค่ะอยู่ริมทะเลเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงเพราะว่าพอลมกระโชกแรงปุ๊บค่ะลมที่ฝั่งก็ตีกลับลมที่ทะเลก็ตีเข้ามาค่ะมันก็จะทำให้ค่อนข้างที่จะน่ากลัวชาวบ้านบอกว่าตรงนี้ค่ะน่ากลัวแต่ว่าทีมข่าวเนี่ยก็จะทำงานด้วยความระมัดระวังแล้วก็จะคอยถามข้อมูลชาวบ้านอยู่ตลอดค่ะว่าตรงไหนเป็นยังไงบ้างค่ะเพื่อเป็นข้อมูลในการนำเสนอด้วยค่ะแสดงว่าชาวบ้านเขาก็มีข้อมูลในการเอาตัวรอดอยู่แล้วส่วนหนึ่งว่าถ้าเกิดลมแบบนี้เขาต้องทำยังไงถูกต้องไหมฮะถูกต้องค่ะเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยต้องคือชาวบ้านบอกว่าบริเวณตรงนี้ค่ะที่ริมทะเลเนี่ยน้ำท่วมทุกปีเมื่อไหร่ที่คลื่นสูง5 เมตรคือท่วมทุกปีอยู่แล้วแต่ว่าทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีลมที่แรงขนาดนี้ค่ะแต่ตอนนี้คือลมแรงมากแล้วก็แรงทั้งคืนชาวบ้านเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยนะคะรอดูลมอย่างเดียวคุณวัชรีคะแล้วจากเหตุการณ์ที่ฝนตกหนักเนี่ยตอนนี้ในพื้นที่อำเภอระโนดมีน้ำท่วมขังมีอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะน้ำท่วมขังยังไม่มีค่ะที่ต้องเฝ้าระวังก็คือน่าจะเป็นส่วนของทะเลอย่างเดียวเลยขับรถดูบริเวณริมถนนนี่ยังไม่มีน้ำขังอะไรที่จะน่าเป็นห่วงนะคะท้องฟ้าที่อำเภอระโนดนะคะสภาพท้องฟ้าตอนนี้เปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีอื่นๆเป็นสีดำสีครึ้มๆแล้วหรือยังฮะใช่ค่ะตอนนี้ครึ้มแล้วค่ะเริ่มดีกว่าช่วงเช้าประมาณสัก7 โมงค่ะตอนเช้านี่คือไม่เห็นอะไรเลย7 โมงนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะเห็นอะไรบ้างแล้วแต่ว่าฝนก็ยังตกหนักลมก็ยังแรงเหมือนเดิมเลยค่ะได้ค่ะถ้าหากว่ามีสถานการณ์ความคืบหน้าอะไรเราจะติดต่อกลับไปสอบถามคุณวัชรีอีกทีนึงนะคะได้ค่ะยินดีค่ะขอบคุณคุณวัชรีมากนะคะก็ย้ำกันในที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะคะฝนตกทั้งคืนตกหนักลมแรงทั้งคืนด้วยทะเลจากที่เมื่อวานรายงานว่าคลื่นเนี่ยสูงประมาณ 2-3 เมตรเช้าวันนี้เพิ่มเป็น4 เมตรแล้วและถ้าขึ้นถึง5 เมตรเมื่อไหร่เข้าบ้านเรือนประชาชนแน่นอนนะคะชาวบ้านเองเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยค่ะชาวอำเภอระโนดเฝ้าระวังเรื่องของลมกระโชกแรงกันแล้วก็ดูระดับน้ำทะเลกันอย่างใกล้ชิดนะคะมีบางส่วนอพยพไปแล้วและบางส่วนยังรอดูสถานการณ์อยู่ค่ะแต่ว่าที่ระโนดเองมีศูนย์อพยพมากถึง44 ศูนย์นะคะก็ติดตามดูก็ได้